สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กลับมาพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะครับในคลิปนี้เป็นขวดนมนะครับเป็นขวดนมเปรี้ยวนะครับเป็นขวดนม100 มล.ขนาดเล็กครับตัวเนื้อพลาสติกอย่างค่อนข้างดีอยู่จะนำตัวนี้กลับมาใช้งานกันอีกครั้งดีกว่าทิ้งไปครับช่วยกันคนละไม้คนละมือครับลดมลภาวะโลกร้อนได้นะครับผมก็คือไม่เป็นขยะพลาสติกโลกเราครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากขวดพลาสติกขวดนมเปรี้ยวครับผม